เช้าหมอกบางกลางป่าที่เงียบงันมือหยาบกรานคลุกฝุ่นควันทุกคืนวันชีวิตฉันมีเพียงไฟกับกองทางไม่เคยฝันว่าจะพบใครข้างทางกลางผืนป่าลึกที่แสงอาทิตย์ยามเช้าต้องลอดผ่านเรือนยอดไม้ลงมาเป็นริ้วบางๆมีกระท่อมไม้เล็กหลังหนึ่งตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวราวกับเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่เงียบงันที่นั่นคือที่พักพิงของน้ามั่นชายหนุ่มใหญ่ผู้ไร้ครอบครัวไร้เงาของใครเคียงข้างนอกจากเสียงลมเสียงนกและความโดดเดี่ยวที่คุ้นชินชีวิตของเขาเริ่มต้นจากการเป็นเด็กวัดเติบโตท่ามกลางระฆังยามเช้าและควันธูปยามค่ำจนวันหนึ่งเมื่อการเวลาเรียกหาเส้นทางของตัวเองเขาก็ออกจากวัดก้าวเข้าสู่โลกกว้างเพียงลำพังเลือกอาชีพเผาถ่านงานหนักที่ใครหลายคนมองข้ามแต่สำหรับเขามันคือวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและซื่อตรงทุกเช้าก่อนที่หมอกจะจางหายมั่นจะคว้ามีดคู่ใจเดินลัดเลาะเข้าสู่ป่าลึกฝ่าใบไม้แห้งที่กรอบแตกใต้ฝ่าเท้าสายตาคมมองหาไม้แห้งที่หล่นทับถมอยู่ตามพื้นเขาใช้ทั้งแรงแขนและความอดทนตัดไม้เป็นท่อนๆบ้างใช้มีดบ้างใช้เลื่อยก่อนจะรวบรวมใส่กระสอบใบใหญ่แบกลงจากเนินเขาด้วยไหล่ที่ชินกับภาระหนักอื่นนั้นสถานที่เผาถ่านของเขาถูกจัดวางไว้อย่างระมัดระวังห่างจากกระท่อมพอสมควรเพื่อให้ค่ำคืนของเขาสงบปลอดจากควันและกลิ่นไหม้ที่รบกวนการพักผ่อนเปลวไฟค่อยๆกินเนื้อไม้แปรเปลี่ยนมันเป็นถ่านสีดำสนิทเปรียบเสมือนชีวิตของเขาที่ผ่านความร้อนแรงของโลกจนหลอมรวมเป็นความนิ่งสงบในแบบของตัวเองเมื่อถึงวันส่งของมันก็จะขับรถโชเล่พ่วงข้างคันเก่าของขวัญจากผู้ใจบุญที่เขาไม่เคยลืมบุญคุณค่อยๆไต่ลงจากภูเขาเสียงเครื่องยนต์กระทบกับความเงียบของป่าเป็นจังหวะช้าๆมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านชนบทที่อยู่ไม่ไกลไม่กลานนักที่นั่นผู้คนรู้จักเขาดีน้ามั่นคนเผาถ่านคือชื่อที่ถูกเรียกจนติดปากแม้ชีวิตจะวนเวียนซ้ำๆระหว่างป่าเขาและกองถ่านสีดำแต่ในความเรียบง่ายนั้นกลับมีความสงบซ่อนอยู่ลึกเกินกว่าคนภายนอกจะเข้าใจและบางทีเรื่องราวของชายผู้โดดเดี่ยวคนนี้อาจมิได้เงียบงันอย่างที่ใครคิดก็ได้อ้าวมาแล้ววางลงวันนี้ป้าเอาหมดเลยนะครั้งก่อนน่ะไม่พอขายเลยพอดีหมู่บ้านข้างๆเขามีงานแต่งเขามาเหมาไปหมดเลย2 อาทิตย์นี้ไม่มีขายเลยแล้วของมีอีกไหมจ๊ะมีครับแต่ผมต้องเอามาส่งอีกรอบก็อาทิตย์หน้าได้ร้านป้าแววอย่าเพิ่งไปส่งก็ได้ป้าไปคุยแล้วแกบอกว่าให้ป้าเอาก่อนเลยของแกเอาของมั่นครั้งที่แล้วไปแบ่งใส่ถุงเล็กๆขายของแกเลยมีขายอยู่ป้าไปบอกแกก่อนจะได้ไม่ขัดใจกันหมู่บ้านเราก็แบบนี้แหละพูดคุยกันได้ขอบคุณนะป้าดีแล้วล่ะจะได้ไม่ขัดใจกันร้านค้าในหมู่บ้านก็มีหลายร้านอยู่เหมือนกันผมก็ส่งทุกร้านนั่นแหละแต่ก็ต้องวนไปเป็นระบบระเบียบจะได้ค้าขายแบบสบายใจใช่ไหมป้าถูกต้องจ้ะพ่อหนุ่มวางของไว้ตรงนู้นเสร็จมาคิดเงินกับป้าที่โต๊ะเลยนะเก็บเงินได้เยอะๆไม่หาเมียสักคนหล่ะพ่อมั่นใครจะมาเอาคนจนๆอย่างผมละป้าตัวก็ดำบ้านก็อยู่ในป่าชาตินี้ผมคงไม่มีคู่หรอกมั้งความหล่อนะไม่เถียงแต่คนเราไม่ได้ดูที่หน้าตาหรอกนะเขาดูที่ใจมากกว่าพ่อมั่นพอดีวันนี้มีผู้ชายมาถามหาที่พักที่อยู่ใกล้ป่าที่สุดเขาจะมาขอเช่าที่พักสักห้องป้าเลยให้เขาไปหาผู้ใหญ่บ้านน่ะเห็นว่ามาจากกรุงเทพหน้าตาดีด้วยนะเขาขาวเหมือนดาราเลยแล้วเขาจะมาทำอะไรแถวนี้ป้าได้ยินว่าเขาทำงานเกี่ยวกับดีไซน์ออกแบบพวกใบไม้ต้นไม้อะไรประมาณนั้นแหละแล้วขายบนเว็บเห็นว่ามาจากกรุงเทพนะสงสัยที่กรุงเทพไม่ค่อยมีใบไม้แปลกๆแล้วมั้งบ้านผมมีห้องนอนแค่ห้องเดียวเองป้าที่เหลือก็เป็นห้องโถงกลางบ้านถ้าพักก็คงกางมุ้งนอนนั่นแหละว่าแต่เขาจะอยู่ได้เหรอ
กลางป่าเลยนะ นี่พ่อมั่นอย่างน้อยก็ได้ค่าเช่านะ เดือนหนึ่งก็คิดไปสิสัก2-3 พันดีจะตายมีคนจ่ายเงินให้ทุกเดือน ไม่เอาป้า ผมไม่ชอบอยู่กับคนอื่น ผมอยู่คนเดียวดีแล้ว ผมกลับละ อาทิตย์หน้านะ เดี๋ยวผมมาส่งใหม่ ได้จ้ะขับรถดีๆนะ ยามเย็นของวันนั้น ผู้ใหญ่บ้านและเด็กหนุ่มจากกรุงเทพซึ่งเป็นญาติห่างๆของผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านนาโพไอ้มั่นอยู่หรือเปล่าวะเสียงผู้ใหญ่บ้านเรียกคนที่อยู่ภายในบ้านไม่นานสักพักเสียงตอบกลับอยู่ครับมั่นก้าวเท้าออกมาจากภายในบ้านอ้าวลุงผู้ใหญ่มาได้ไงครับเนี่ยสวัสดีครับมั่นยกมือไหว้ประหลกตามสไตล์คนบ้านไม่เป็นไร กูมาเนี่ยพอดีหลานกูเรียนจบ เขาจะลงมาศึกษาลักษณะรูปลักษณ์ของธรรมชาติ กูก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกเรื่องเขียนภาพกราฟิกขายในรูปโซเชียล กูจะให้หลานกูมาอยู่กับมึงสักพักหนึ่ง มึงมีปัญหาอะไรไหม ผู้ใหญ่บ้านถามมั่นด้วยสีหน้านิ่งเฉย ว่าแต่ลุงผู้ใหญ่น้องเขาจะอยู่ได้หรอ บ้านผมไฟฟ้าก็ไม่มี มั่นทำสีหน้าหนักใจ เรื่องนั้นไม่มีปัญหา คืนนี้ให้อยู่ไปก่อน พรุ่งนี้กูให้ลูกน้องมาขุดเสาไฟ และจะเดินสายไฟมาถึงบ้านเองเลย เองมีหน้าที่ไปเซ็นเอกสารรับหม้อไฟให้เรียบร้อย เองไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น ถึงมันจะไกลหน่อยก็ไม่เป็นไร หลานกูทั้งคน เองก็มาปลูกบ้านอยู่ห่างหมู่บ้านเกินไป ผู้ใหญ่บ้านคิ้วขมวดหนักใจกับการอยู่ไกล ลุงผู้ใหญ่ก็รู้ ผมไม่มีเงินซื้อที่ดินในหมู่บ้านหรอก มันแพงเกิน มาซื้อที่ดินสวนป่าพอซื้อได้หน่อย อยู่ห่างหน่อยก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เป็นที่ดินของเรา เขาพูดด้วยความภูมิใจ ดีนะที่หลานกูลงมา ไม่งั้นเองคงไม่มีไฟฟ้าใช้ไปอีกนาน ดีแล้ว โชคมาหาแล้ว มีไฟฟ้าใช้กับเขาสักที อย่าลืมไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการ ไฟฟ้าไม่ถึง50 หน่วยไม่ต้องจ่ายด้วยล่ะ ครับลุงผู้ใหญ่ขอบคุณมากครับลืมแนะนำไปเนี่ยหลานกูชื่อเบตงนะเอาเบตงสวัสดีนะเขาสิลุงผู้ใหญ่หันมองเบตงสักพักเบตงยกมือไหว้น้ำมันช้าๆสวัสดีครับน้ำมันเบตงยิ้มบางๆรอยยิ้มนั้นทำให้น้ำมันใจเต้นแรงนิดหนึ่งเพราะไม่ค่อยมีคนยกมือไหว้แกนานพอสมควรทำให้รู้สึกเขินและอายหน่อยๆขึ้นไปบนบ้านก่อนคืนนี้ก็ใช้ตะเกียงไปก่อนปกติน้าก็ใช้ตะเกียงทุกวันนั่นแหละชินแล้วงั้นกูขอตัวกลับละข้าวสารอาหารแห้งของกินของใช้เดี๋ยวกูค่อยให้ลูกน้องเอามาให้พรุ่งนี้เช้านะหลานกูคงไม่ทำให้มึงลำบากใจหรอกนะไอ้มั่นครับลุงผู้ใหญ่ขอบคุณมากครับละงั้นแหละหลังจากสิ้นคำผู้ใหญ่บ้านสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์เสียงเครื่องยนต์ค่อยๆห่างออกไปตามทางดินแดงที่ถูกกลืนด้วยแสงสุดท้ายของวันทิ้งไว้เพียงความเงียบของป่าที่เริ่มเข้าครอบงำเบตงยืนมองตามแผ่นหลังของผู้เป็นญาติอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันกลับมาเผชิญหน้ากับโลกอีกใบโลกที่ไม่มีแสงไฟฟ้าไม่มีสัญญาณเมืองมีแต่ลมเย็นกลิ่นไม้และเสียงแมลงยามค่ำน้ำมันก้าวนำขึ้นบันไดไม้เก่าๆทีละขั้นเบตงเดินตามอย่างเงียบงันแสงตะเกียงที่ถูกจุดขึ้นส่องไหวๆภายในบ้านทำให้เงาของทั้ง2 คนทอดยาวไปตามฝาผนังไม้ค่ำคืนแรกของคนแปลกหน้าทั้งสองเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความไม่คุ้นเคยแต่ในความเงียบนั้นกลับมีบางอย่างค่อยๆก่อตัวบางอย่างที่ทั้งคู่ยังไม่ทันได้ตั้งชื่อและอาจเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลบรรยากาศภายในบ้านไม้หลังเก่าที่น้ำมั่นอาศัยอยู่เพียงลำพังมานานคืนนี้กลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเสียงพื้นไม้ลั่นเอียดอาร์ตเบาๆทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวกลิ่นไม้เก่าผสมกับกลิ่นควันไฟจากกองไฟด้านนอกยังคงลอยอวนเข้ามาภายในแสงตะเกียงเจ้าพายุส่องสลัวทำให้เงาของทั้ง2 คนทอดยาวไปตามผนังบรรยากาศเงียบสงบแต่แฝงไปด้วยความไม่คุ้นเคยบางอย่างเหมือนบ้านที่เคยว่างเปล่ากำลังค่อยๆเรียนรู้การมีใครอีกคนเข้ามาอยู่ร่วมในบ้านหลังนี้มีห้องนอนอยู่ห้องเดียวนะ
ปกติน้านอนคนเดียวมาตลอดทั้งชีวิต เบตงเป็นผู้เช่านอนในห้องน้าแล้วกัน อ้าวแล้วน้ำมันล่ะครับ เดี๋ยวพี่ออกมากางมุ้งนอนข้างนอกไม่เป็นไรหรอก เองเป็นแขกต้องนอนในห้องถูกแล้ว ในห้องก็ดูกว้างนะครับ ที่นอนผมก็เอามา ถ้าน้าไม่รังเกียจนอนด้วยกันเลยดีกว่าครับน้ำมัน ผมเป็นคนง่ายๆ อย่าคิดมากเลยครับ แค่นี้ผมก็เกรงใจน้ำมันจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เบตงทำสีหน้าเกรงใจ จะดีเหรออย่างนั้นก็ได้ แต่พี่เป็นคนนอนดิ้นไปหน่อยนะ กลัวไปโดนตัวเดี๋ยวเบตงนอนไม่หลับเอาเหรอ น้ำมั่นสีหน้าเกรงใจ ผมก็ไม่ต่างกันมากหรอกนะ งั้นเอาเป็นว่าเรานอนในห้องเดียวกันนะ น้ำมั่นไม่พูดแต่พยักหน้าเบาๆ น้ำมั่นกินข้าวหรือยังครับ ผมกินข้าวมาจากบ้านผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว พี่ก็กินเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็แค่อาบน้ำเตรียมตัวเข้านอน งั้นเบตงจัดที่นอนเลยนะ ยังไงก็คนกันเองทั้งนั้นไม่ต้องเกรงใจ ทั้งสองต่างแบ่งหน้าที่กันทำมันไปนั่งรับมีดที่มุมห้อง ส่วนเบตงจัดที่นอนในห้อง เสียงแกรกแกรกของคมมีดที่เสียดสีกับหินลับดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอท่ามกลางความเงียบของค่ำคืน เบตงค่อยๆปูที่นอนลงบนพื้นไม้ ใช้มือปัดฝุ่นเบาๆอย่างตั้งใจราวกับพยายามทำให้พื้นที่เล็กๆนี้กลายเป็นที่พักพิงที่อบอุ่นที่สุดในคืนนี้ สายตาของเขาแอบเหลือบมองน้ำมันเป็นระยะ ภาพชายร่างใหญ่ที่นั่งรับมีดอย่างชำนาญภายใต้แสงตะเกียงสลัวดูทั้งนิ่งขรึมและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน แต่ก็กลับมีบางมุมที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นใจอย่างประหลาด ส่วนน้ำมันเองแม้จะก้มหน้าก้มตารับมีดแต่ก็เหมือนจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของอีกคนในบ้านทุกขณะ ความเคยชินกับความเงียบงันตลอดหลายปีกำลังถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกแปลกใหม่ทั้งเกรงใจและไม่คุ้นเคยและลึกๆก็เหมือนมีบางอย่างค่อยๆอ่อนลงในใจเมื่อทุกอย่างเริ่มเข้าที่นอน2 ผืนถูกวางเคียงกันไม่ห่างมากนักช่องว่างเล็กๆตรงนั้นกลับดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยังไม่ถูกเอ่ยออกมาลมเย็นพัดลอดช่องไม้เข้ามาเบาๆเปลวตะเกียงไหววูบหนึ่งก่อนจะนิ่งลงอีกครั้งคืนแรกของการนอนร่วมชายคาเดียวกันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นและดูเหมือนว่าทั้ง2 คนต่างก็ยังไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะพาพวกเขาไปไกลกว่าที่คิดไว้แค่ไหนกันบรรยากาศยามเย็นที่แสนสงบดำเนินไปเช่นทุกวันกลิ่นควันไฟจางๆจากเตาถ่านของน้ำมันลอยมาประทะกับกลิ่นหอมของกับข้าวพื้นบ้านที่เพิ่งเสร็จใหม่ๆทั้ง2 คนนั่งล้อมวงกินข้าวกันท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดเรไรที่เริ่มบรรเลงเพลงกลางคืนความเงียบไม่ได้ทำให้รู้สึกอึดอัดแต่มันกลับเป็นความสบายใจที่ต่างคนต่างรู้กันคนกรุงเทพนี่ก็ดีนะทำงานสบายนั่งทำงานในร่มก็ได้เงินไม่ต้องตากแดดคนที่นี่ถ้าไม่ออกแรงตากแดดก็ไม่ได้เงินน้ำมันเอ่ยขึ้นพลางใช้มือหยาบกร้านจากการทำงานหนักคีบกับข้าวเข้าปากสายตายังคงเหลือบมอง iPad บนแคร่ไม้ไผ่ด้วยความทึ่งแกมสงสัยในโลกที่เขาไม่เคยสัมผัส100 คน100 อาชีพน้ำมัน เสียงหัวเราะเบาๆเบตงหัวเราะสายตาที่มองน้ำมันเต็มไปด้วยความเอ็นดูแต่นั่งในร่มนานๆแบบผมก็ปวดหลังปวดตาเอาเรื่องเหมือนกันนะไม่ได้แข็งแรงกำยำเหมือนคนเผาถ่านแถวนี้หรอกดูดินั่งทีไรเป้านี่ตุงทันที เสียงหัวเราะเบาๆด้วยความสนิทน้ำมันเกี่ยวกับเขินนิดๆก็พ่อให้มาเยอะ เองก็อย่าไปมองมันสิบางคืนเห็นนอนจับมันอยู่นะข้าไม่คิดอะไรมากหรอกเป็นผู้ชายด้วยกันนอนใกล้กันขนาดนี้มันก็ต้องมีบ้างแหละอาจจะเป็นการละเมอก็เป็นไปได้อย่าบอกนะว่าเองละเมอเอ้าจริงเหรอน้ำมันก็พูดไปผมละเมอจริงๆนั่นแหละอะไรนิ่มๆผมก็จับหมดนั่นแหละผมนึกว่าเป็นหมอนข้าง เสียงหัวเราะเบาๆเบตงพูดก่อนจะหยิบผักลวกจิ้มน้ำพริกเข้าปากน้าไม่คิดอะไรมากหรอกนอนใกล้กันมันก็มีบ้างแหละบางคืนน้ายังกอดเองเลยอากาศในป่ามันค่อนข้างเย็นอย่าลืมห่มผ้าด้วยเวลานอน น้ำมันยอมรับในคำย้อนของคนหนุ่มกินเยอะๆจะได้มีแรงปวดหลังต่อหลังจากมื้อค่ำผ่านไปทั้งคู่ขยับมาเอนกายลุกบนที่นอนผืนเก่าในห้องสี่เหลี่ยมเล็กที่คุ้นตาแสงไฟสลัวกระทบใบหน้าของทั้งสองน้ำมันนอนตะแคงมองแผ่นหลังของเบตงที่กำลังจัดแจงวาง iPad ไว้หัวเตียงความใกล้ชิดที่สั่งสมมานานวันเริ่มแปลเปลี่ยนจากคนแปลกหน้ากลายเป็นความผูกพันที่อธิบายอย่างบากน้ำมันเบตงเรียกชื่ออีกฝ่ายเบาๆท่ามกลางความเงียบว่าไงเสียงทุ้มต่ำของน้ำมันตอบกลับมาทันทีพร้อมกับขยับกายเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิดจนสัมผัสได้ถึงไออุ่นจากแผ่นหลังของกันและกัน
ความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทั้งคู่ มากกว่ารูเมทแต่ยังไม่กล้าเอ่ยปากบอกออกไปทำได้เพียงปล่อยให้ความเงียบและเสียงลมหายใจที่สอดประสานกันทำหน้าที่บอกความรู้สึกในคืนนี้น้ำมันยังบริสุทธิ์อยู่หรอหมายถึงเคยมีอะไรกับใครไหมเบตงเอ่ยเบาๆแต่ไม่กล้ามองหน้าไม่เคยนะอย่างมากก็แค่ช่วยตัวเองใครจะมาเอาคนจนๆหน้าตาก็ขี้เหร่แถมตัวยังดำอีก ลำพังจะทำมาหากินก็อยากลำบากแล้วถ้ามีเมียก็คงพากันอดตายมีลูกภาระก็เพิ่มขึ้นไหนจะส่งเสียเรียนวันหนึ่งก็ต้องใช้เงินน้าอยู่คนเดียวบางวันแทบจะไม่ได้กินข้าวเลยก็ไม่ได้เสียเงินใกล้ๆถึงตอนเย็นก็หาเก็บผักตามคลองนึ่งข้าวเหนียวทำน้ำพริกปลาแห้งที่หามาได้ก็เอาไปย่างแล้วเอามาโขลกปรุงรสให้อร่อยก็เป็นอาหารชั้นเลิศแล้วเคยกินเปล่าป่นปลาผักลวกข้าวเหนียวนายิ้มด้วยความภูมิใจอันนี้ไม่เคยกินที่กรุงเทพไม่มีขายป่นปลาก็เคยกินครั้งแรกกับน้ำมันที่นี่แหละปกติผมชอบนะอาหารทางภาคอีสานเพื่อนที่เรียนด้วยกันเยอะอาหารใต้ก็ชอบแล้วเองล่ะเคยมีแฟนหรือยังเล่าให้ฟังหน่อยสิแฟนที่คบกันจริงๆจังๆไม่มีหรอกครับเด็กเรียนอย่างผมก็เหมือนกับน้ำมันนั่นแหละช่วยตัวเองบ้างมีอะไรกับเพื่อนภายนอกบ้าง ฮะมีอะไรกับเพื่อนภายนอกมันยังไงวะข้าไม่เข้าใจอ้าวน้าก็ถามแปลกก็ทำเหมือนที่น้าทำนั่นแหละแค่เพื่อนช่วยเราช่วยเพื่อน น้านี่ถามอะไรเยอะแยะนอนได้แล้วพรุ่งนี้จะเข้าไปตัดไม้ในป่าไม่ใช่หรอนอนดึกเดี๋ยวก็ไม่มีแรงหรอกเบตงไล่ให้ไปนอนทำให้น้ำมันคิ้วขมวดเหมือนคนยังไม่ได้คำตอบนอนก็นอนอะไรของมันวะพูดไม่ทันจะเข้าใจจะนอนแล้ว ไม่นานสักพักต่างคนต่างได้ยินเสียงกรนเบาๆและเสียงหายใจเข้าออกสม่ำเสมอจนถึงเช้าวันใหม่2 เดือนผันผ่านราวกับเข็มนาฬิกาหยุดนิ่งอยู่ในวิถีชีวิตที่เรียบง่ายทั้งคู่ยังคงใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเช่นเคยทว่าในเดือนนี้ลมหนาวเริ่มมาเยือนเร็วกว่าที่คิดพอตกเย็นไอกระเซ็นของความเย็นก็เริ่มปกคลุมไปทั่วโดยเฉพาะบ้านของมั่นที่ตั้งอยู่ประชิดติดตีนเขาอากาศที่นี่จึงยิ่งทวีความยะเยือกกว่าในหมู่บ้านหลายเท่าตัวหลังเสร็จสิ้นภารกิจอาบน้ำอาบท่าและทานข้าวปลาเรียบร้อยทั้งสองก็พากันระก่อกองไฟหน้าบ้านเปลวไฟสีส้มเต้นระบับสู้กับลมหนาวท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดเรไรที่ร้องระงมวันนี้แปลกจังเลยทำไมอากาศมันเย็นตั้งแต่หัววันเลยวะว่าไหมเบตงน้ำมันหันไปเปลยกับรุ่นน้องข้างกายสายตาจ้องมองประกายไฟที่แตกเปรี้ยนั่นสิน้ำมันดีนะเมื่อตอนเย็นลูผู้ใหญ่เอาผ้าห่มมาให้ผืนหนึ่งคืนนี้คงจะอุ่นสบายเบตงตอบพร้อมรอยยิ้มพึงใจแววตาเป็นประกายเมื่อนึกถึงความอุ่นใต้ผ้าห่มผืนใหม่แม่นอนกอดน้าทุกคืนคงไม่หนาวละมั้ง กอดไม่กอดอย่างเดียวนะมีลูบเบาๆด้วยนะอย่าคิดว่าน้าไม่รู้นะ น้าแก้แกล้งแซวเสียงดังลั่นป่าแววตาเจ้าเล่ห์จ้องจับผิดคนข้างๆจนคนถูกทักเริ่มนั่งไม่ติดอ้าวน้ายังไม่หลับอีกเหรอ ผมอยากทดสอบว่าน้าหลับหรือยังไงน้าก็คิดมากเบตงทำสีหน้าลึกหลักพยายามกลบเกลื่อนความขัดเขินด้วยรอยยิ้มบางที่ดูมีพิรุษลูบได้แต่อย่านานนะเดี๋ยวมันฉกมือนะ ว่าแต่ในกระเป๋าอะไรเล็กๆเนี่ยอ๋อในนี้มีซองกาแฟซองโอวัลตินแบบ3 in 1น่ะผมเอามาจะกินโอวัลตินน่ะเก็บไว้ในกระเป๋าลืมกินน้าเอาได้ไหมดีน้าขอเป็นกาแฟแล้วกันอ้าวแล้วกินกาแฟจะนอนหลับหรือคืนนี้ไม่เป็นไรหรอกนานๆกินทีอยู่นี่น้าไม่ค่อยซื้อหรอกประมาณนี้เดี๋ยวน้าฉีกซองใส่แก้วเองมันคว้ากระเป๋ามาเปิดดูเพื่อจะหยิบกาแฟแต่แล้วนิ้วหนาก็สะดุดเข้ากับซองเล็กๆซองหนึ่งที่หน้าตาแปลกแยกแล้วซองนี้ทำไมไม่เหมือนเพื่อนเขาหยิบมันขึ้นมาชูตรงหน้าเบตงด้วยความสงสัยเพื่อนผมแกล้งผมแน่เลยเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อไอโยมันชอบแกล้งที่มันใส่มาเนี่ยเขาเรียกว่าไวอากราแล้วมันเอาไว้ทำอะไรกินได้ไหมกินได้มันเป็นยาที่ใช้ปลุกอารมณ์ให้หึกเหิมน่ะเบตงอธิบายพร้อมทำท่าทางประกอบทว่าสายตากลับแอบหลุกมองไปที่ช่วงล่างของน้ามั่นอย่างมีเลสในคนที่นี่เขาไม่ใช้กันหรอกคนแถวชนบทเขามียาสมุนไพรสำหรับคนที่มันไม่แข็งแรงนะส่วนมากจะมีแต่คนมีอายุหรอกที่จะต้องพึ่งพายาสมุนไพร
เบตงนิ่งไปอึดใจสมองหมุนวนหาทางหล่อลวงเสือเท่าก่อนจะแสดงทำสีหน้าจริงจังขึ้นมามันแรงนะถ้าน้าได้สัมผัสมันแล้วก็ ผมบอกได้เลยว่า ต้องมีคนช่วยระบายน้ำให้อย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้น คนที่กินอาจหัวใจวายได้นะ เขาหย่อนระเบิดลูกใหญ่ไว้ พร้อมคอยสังเกตปฏิกิริยาของอีกฝ่าย ว่าจะมีท่าทีครั่นคร้ามบ้างไหม เชอะคนอย่างเสือมั่น ไม่กลัวหรอก เม็ดเล็กๆแค่นี้จะมาทำอะไรได้ เอามานี่ เดี๋ยวจะกินให้ดูด้วยคติยะมานะของชายชาตรี มั่นความเม็ดยานั้นเข้าปาก แล้วกระดกน้ำตามรวดเดียวจบ โดยไม่รู้เลยว่ามีกับดักรออยู่ข้างหน้า ในขณะที่มั่นกำลังเช็ดปากด้วยความทรนง สายตาของเบตงกลับวาวโรดไปด้วยความสะใจ เขาขยับริมฝีปากพึมพำกับตัวเองเบาๆจนลมหายใจกลายเป็นไอสีขาวมันเสร็จกูแน่แหละไอ้น้ำมันอาบน้ำที่ลำคลองด้วยกันได้แค่แอบมองแต่คืนนี้ได้เผด็จศึกแน่ๆรอวันนี้มานานแล้วในที่สุดวันนี้ก็มาถึง เอ็งพึมพำอะไรวะพูดอยู่คนเดียวก็เป็นสิ้นประโยคนั้นน้ำในกาที่ตั้งอยู่บนกองไฟก็เดือดปุดๆเบตงจัดการชงโอวัลตินหอมกรุ่นส่วนมั่นก็ชงกาแฟเข้มข้นทั้งคู่ยกแก้วขึ้นจิบช้าๆความร้อนของเครื่องดื่มช่วยบรรเทาความเหน็บให้กลายเป็นความอบอุ่นที่ซ่านไปทั่วอกแต่ความร้อนที่กำลังจะตามมาหลังจากนี้อาจจะไม่ใช่ความร้อนจากกาแฟเสียแล้วทำไมหน้าน้าแดงอย่างนั้นล่ะน้ำมันเป็นอะไรหรือเปล่าเบตงถามด้วยน้ำเสียงกังวลพลางขยับเข้าไปใกล้พยายามสังเกตอาการของอีกฝ่ายที่ดูผิดปกติไปจากเดิมน้ารู้สึกตัวร้อนๆใจมันสั่นๆพิกลว่ะน้ำมันตอบเสียงสั่นพร่าดวงตาเลิกลักมองซ้ายมองขวามือไม้ดูเกะกะไปหมดเหมือนคุมตัวเองไม่ได้มันน่าจะออกฤทธิ์แล้วล่ะผมบอกแล้วว่าอาการเมืองกรุงมันแรงจะเอามาเทียบกับสมุนไพรบ้านๆไม่ได้หรอกเป็นไงล่ะดูสิหน้าแดงหูแดงไปหมดแล้วเนี่ยเบตงมองใบหน้าที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อของน้ำมันแล้วยิ้มที่มุมปากอย่างมีเลสไนสายตาเลื่อนต่ำลงมองจุดที่นูนเด่นขึ้นมาดูสิตุงขนาดนี้จะทำยังไงดีล่ะทีนี้หัวเราะในลำคอเบาๆนั่นน่ะสิน้าจะทำยังไงดีน้ำมันอุทานด้วยความตกใจผสมความทรมานงั้นน้าขอตัวไปห้องน้ำก่อนดูทรงแล้วไม่ไหวแน่น้ำมันพยายามจะยันตัวลุกขึ้นเพื่อไปจัดการตัวเองแต่กลับถูกมือเรียวของเบตงคว้าหมับเข้าที่ต้นแขนอย่างแรงอย่าเพิ่งไปสิผมเตือนน้าแล้วเห็นไหมเดี๋ยวผมช่วยเองแต่น้าต้องสัญญากับผมนะว่าถ้าผมช่วยน้าต้องอยู่เฉยๆห้ามขยับเด็ดขาดโอเคไหมน้ำเสียงของเบตงเปลี่ยนเป็นความเผด็จการเล็กน้อยทำให้น้ำมันที่กำลังสติหลุกได้แต่พยักหน้าตอบรับอย่างว่าง่ายสิ่งที่น้าเป็นมันเหมือนโดนงูกัดพิษมันร้ายแรงมากผมต้องดูดพิษออกน้าอยู่นิ่งๆนะสิ้นคำพูดเบตงค่อยๆปลดกระดุมกางเกงยีนส์ของน้ำมันออกอย่างช้าๆทำเอาอีกฝ่ายสะดุ้งสุดตัวเฮ้ยเองจะทำอะไรวะผมบอกให้อยู่นิ่งๆไงสัญญาไว้แล้วนี่ดูสิพังหยาดฟ้าขนาดนี้จะทำเองไหวได้ยังไงถ้าไม่รีบเอาพิษออกน้ารู้ไหมว่ามันอันตรายถึงชีวิตเลยนะอาจหัวใจวายได้เบตงขู่ด้วยเสียงเข้มจนน้ำมันต้องหลับตาปีพยักหน้ายอมรับชะตากรรมนั้นก็หลับไปเลยห้ามลืมตาเด็ดขาดเบตงออกคำสั่งสุดท้ายก่อนจะค่อยๆโน้มตัวลงไปเบตงสูดกลิ่นกายชายชาตรีของคนบ้านป่ามันช่างเย้ายวนจนเข้าอดใจไม่ไหวเบตงใช้ริมฝีปากอุ่นๆร้อนๆสัมผัสเข้ากับบาดแผลที่กำลังเบ่งบานสีแดงกล่ำที่ไวต่อความรู้สึกทันทีสัมผัสซึ่งกันและกันทำเอาน้ำมันถึงกับตัวสั่นและหายใจแรงโอ้ข้าไม่เคยโดนดูดพิษแบบนี้มาก่อนเลยมันช่างวิเศษมากคนเมืองกรุงเขาใช้วิธีนี้รักษาจริงๆเหรอน้ำมันครางพึมพำเบาๆทั้งที่ยังหลับตาพริ้มร่างกายสั่นสะท้านไปกับสัมผัสแปลกใหม่ที่ได้รับจนเบตงต้องผละออกมาคุยชั่วครู่ใช่ครับนี่แหละคือวิธีรักษาแบบคนเมืองงั้นผมขอจัดการให้เสร็จเลยนะครับ
เอาเลย เองอย่ามัวพูดมาก จะทำอะไรก็รีบทำน้าทรมานจนจะระเบิดอยู่แล้ว เวลาผ่านไปน้ำมันเริ่มบิดกายกระสับกระส่าย ลมหายใจขาดห่วงเป็นระยะ มือหนากำราวไม้ไผ่ข้างตัวไว้แน่นจนเส้นเลือดปูดโปนไม่นานนักเสียงครางลึกในลำคอก็ดังระงมลงก่อนที่พิษร้ายจะพุ่งทะลักออกมาอย่างรุนแรงเบตงไม่ได้หลบเลี่ยงแต่กลับยอมรับเอาน้ำพิษนั้นเข้าสู่ร่างกายอย่างเต็มใจคนอะไรจะพ่นพิษก็ไม่บอกกันเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับพิษนี้ผมขอรับไว้เองเบตงปาดมุมปากพลางยิ้มกริ่มขณะที่น้ำมันนอนหอบจนอกกระเพื่อมร่างกายยังคงกระตุกเบาๆจากอาการตกค้างน้ำมันครับพิษมันอาจจะยังออกไม่หมดนะคืนนี้ผมว่าอาจจะต้องดูดซ้ำอีกรอบน้าก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันมันยังรุ่มร้อนอยู่ข้างในสงสัยต้องพึ่งเบตงอีกยาวๆน้ำมันลืมตาขึ้นมองด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปความต้องการบางอย่างยังคงฉายชัดงั้นเราขึ้นไปข้างบนเถอะดึกแล้วข้างล่างมันอันตรายเดี๋ยวงูตัวอื่นจะออกมาฉกเอาอีกไปช่วยน้าต่อบนห้องเถอะจะได้ถนัดหน่อยคืนนั้นทั้งคืนเบตงทุ่มเทแรงกายแรงใจทำปฐมพยาบาลให้น้ำมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนรุ่งสางกว่าจะพลอยหลับไปข้างๆกันด้วยความเพลียสายของวันใหม่เบตงตื่นขึ้นมาพบแต่ความว่างเปล่าเขาพึมพำกับตัวเองเบาๆไอ้น้ำมันนี่แข็งแรงชะมัดยอมใจคนบ้านป่าจริงๆไปอาบน้ำดีกว่าจะได้เริ่มงานของตัวเองสักทีเขาหัวเราะเบาๆกับเหตุการณ์เมื่อคืนก่อนจะลุกไปจัดการธุระส่วนตัวด้วยรอยยิ้มที่ยังไม่จางหายไปจากใบหน้าเย็นวันนั้นบรรยากาศภายในบ้านยังคงเหมือนเดิมทุกประการทว่าความรู้สึกกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากค่ำคืนที่แสนเร่าร้อนผ่านพ้นไปเบตงเดินไปเดินมาพลางมองออกไปนอกหน้าต่างความกังวลเริ่มเกาะกินใจเมื่อเห็นตะวันคล้อยต่ำแต่ไร้วี่แววของเจ้าของบ้านวันนี้ทำไมน้ำมันกลับช้าจังวะหรือว่าเขาจะอายหรือคิดจะหลบหน้าเราเขาพึมพำกับตัวเองเสียงหัวใจเต้นโครมครามเมียความสับสนช่างมันเถอะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแกเป็นคนเริ่มเองนะเบตงทันใดนั้นเสียงเปิดประตูดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กทำเอาเขาเกรงไปทั้งตัวร่างกำยำของน้ำมันเดินเข้ามาในบ้านด้วยท่าทีเหนื่อยล้าเขานั่งลงบนที่นอนฟางช้าๆก่อนจะเงยหน้าสบตาเบตงด้วยรอยยิ้มบางที่มุมปากอย่างที่เคยทำโทษทีนะที่ไปทำงานแต่เช้าโดยไม่ได้บอกพอดีนะต้องไปเปิดเตาน่ะวันนี้ลูกค้าสั่งถ่านไว้หลายร้านน้าเลยต้องรีบไปเก็บตั้งแต่หัวรุ่งเขาอธิบายด้วยเสียงทุ้มต่ำแต่แววตานั้นกลับวูบไหวสื่อถึงความเสียดายที่ไม่ได้ตื่นมาสบตากันในเช้าแรกหลังจากผ่านเรื่องราวนั้นมาผมว่าจะถามน้าอยู่เหมือนกันว่าทำไมไปแต่เช้าจังผมนั่งคิดทั้งวันเลยนึกว่าน้าจะเปลี่ยนไปหรือว่าเกลียดผมซะแล้วเบตงระบายความในใจออกมาพลางสังเกตปฏิกิริยาของคนตรงหน้าน้ำมันหลุดหัวเราะเบาๆก่อนจะขยับเข้าไปใกล้น้าจะโกรธเรื่องอะไรล่ะน้าดีใจด้วยซ้ำเรื่องเมื่อคืนมันทำให้ความคิดน้าเปลี่ยนไปหมดทั้งชีวิตน้าไม่เคยเจอความสุขแบบนี้มาก่อนเลยโน้มตัวเข้าไปกระซิบที่ข้างหูเบาๆจนลมหายใจอุ่นรดต้นคอน้าคงติดใจเขาให้แล้วล่ะ เมื่อเห็นท่าทีขี้เล่นของน้ำมันความกังวลก็มาลายหายไปกลายเป็นรอยยิ้มเจ้าเล่ห์แทนผมก็มีเรื่องจะบอกน้าเหมือนกันไม่คิดเลยว่าคนบ้านป่าจะมีไม้ท่อนใหญ่ขนาดนี้แถมเผาถ่านจนดำเมี่ยมเชียวผมคงติดใจถ่านชาโคของน้ำมันเขาแล้วล่ะผมขอเป็นเจ้าของมันคนเดียวได้ไหมครับคำถามที่ตรงไปตรงมานั้นทำให้น้ำมันนิ่งงันไปครู่หนึ่งเพื่อทบทวนความรู้สึกของตัวเองน้าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ยินคำนี้จากปากเบตงน้ำมันกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังเราเป็นผู้ชายด้วยกันทั้งคู่ความรักแบบนี้ในป่าในดงมันอาจจะดูแปลกถ้าจะอยู่ด้วยกันเราคงต้องแอบซ่อนหน่อยนะเพราะคนที่นี่เขาคงไม่ยอมรับน้าเองไม่คิดมากหรอกชีวิตเครื่องหลังของน้าขอแค่มีคนที่รักน้าจริงๆอยู่เคียงข้างก็พอแต่เบตงแน่ใจหรอว่าจะรักคนแก่อย่างน้าแค่คนเดียวเบตงสบตาที่ผ่านร้อนผ่านหนาวของน้ำมันอย่างแน่วแน่เอาจริงๆนะครับน้ำมัน
3 เดือนที่อยู่ด้วยกันมา มันพิสูจน์แล้วว่าใจผมอยู่กับใคร ยิ่งเรื่องเมื่อคืนนั้นมันยิ่งตอกย้ำว่าผมรักน้า และตอนนี้ก็รักมากด้วย ผมห่วงด้วยนะรู้ไหม ผมไม่ให้น้าไปมองใครที่ไหนอีกแล้ว แท่งชาโคของผม ตกลงน้าไม่มองใครอยู่แล้ว จะมีแฟนทั้งทีดันได้หนุ่มเมืองกรุงขาวจั๊วจริตแบบนี้น้าสิต้องเป็นฝ่ายบอกว่าห้ามไปมองใคร ตกลงเราคบกันเป็นแฟนใช่ไหม โอเคครับน้าน้ำมั่นของผม เบตงขยับเข้าไปชิดอกแกร่ง พลางช้อนตามองอย่างอ่อนอ้อน คืนนี้ผมขอกินน้ำให้หน้าชื่นใจหน่อยได้ไหมครับ น้ำมั่นรวบตัวคนตรงหน้าเข้ามาในอ้อมกอดที่คุ้นเคย น้าดีใจจัง ในที่สุดน้าก็มีแฟนกับเขาเสียที เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง น้ามีให้เบตงกินทุกวันทุกคืนและตลอดไป น้ามีน้ำที่อร่อยและหอมหวานเตรียมไว้ให้ไม่มีขาดแน่นอน ว่าแต่หิวหรือยังล่ะ จัดเลยไหม เอาใหญ่เลยนะครับ ไอพี่ถ่านชาโค ทั้งสองมองหน้ากัน เป็นในอันเป็นรู้กัน ต่างคนต่างยิ้มในมุมปาก สิ้นคำสัญญาภายใต้แสงนีออนสลัว ทั้งสองก็โน้มตัวเข้าหากัน ถ่ายทอดความรักผ่านอ้อมกอดที่โหยหา เป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ท่ามกลางกลิ่นอายควันฟืน และผืนป่าที่แสนสงบ เช้าหมอกบางกลางป่าที่เงียบงัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่าน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Don Story LGBT เพื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีก ช่องทางการช่วยเหลืออยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ แล้ววันหนึ่ง เธอเดินเข้ามาแผ่วเบาสะพายฝัน จากเมืองใหญ่ไกลแสนไกล ดวงตาเธอเหมือนมีโลกอีกใบ ฉันคนนี้